สวัสดีจ้าวันนี้เศร้าเรื่องชวนเพื่อนกินต่ำทะเลซีซันจัดจานแซ่บนัวจ้าผักคำนี้มีชะอมพริกหยวกหวานหน่อไม้ต้มผักบุ้งนามาลงมือกินกันเลยจ้าในยุ่มเส้นก่อนเนาะลายโพดโผคือเก่าจ้าสีนัวนัวแซ่บๆนำกันจ้าเข้ากันในคักชะอมกุ้งเด้งๆนวดมือกระดองจ้ะใส่ผักบุ้งลวกน้ำใส่ทุกอย่างที่อยากกินเนาะ
ผักบุ้งอย่างหลายก้นทัดกระเทียมโทนดองซ้ำรสแซ่บดิตำเผ็ดๆแกมหน่อไม้เข้าไปแห้งเผ็ดดูว่าเผ็ดกับมักกินบ่เผ็ดกับบ่แซ่บเนาะเผ็ดตายบ่เอาเรื่องจังมื้อนี้
ตำเองนี่นำจังเผ็ดสะใจดีเนาะอิ่มแล้วจ้าขอบคุณในการที่ตามรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า